ในบทที่ 2 นี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับมาตรฐานการพยาบาลเพื่อป้องกันการเกิดเคลปซีเราจะเน้นไปที่มาตรฐานและแนวปฏิบัติการพยาบาลเพื่อป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดที่สัมพันธ์กับสายส่วนหลอดเลือดดำส่วนกลางซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญที่พบได้บ่อยในการดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยวิกฤตค่ะสำหรับในตอนที่ 1 นี้นะคะจะเป็นการทำความรู้จักกับสายส่วนหลอดเลือดดำกลางซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญในการเกิดเคลปซีรวมถึงทำความเข้าใจเกี่ยวกับพยาธิกำเนิดของการติดเชื้อเคลปซีด้วยค่ะสายส่วนหลอดเลือดดำส่วนกลางหรือ Central Venous Catheter ตัวย่อก็คือ CVC หมายถึงสายส่วนหลอดเลือดดำที่ใช้สำหรับการให้สารน้ำหรือยาที่ไม่สามารถให้ทางหลอดเลือดดำส่วนปลายได้สายส่วนที่เอาไว้ให้สารอาหารทางหลอดเลือดดำหรือเอาไว้ใช้ในการฟอกไตตลอดจนการแลกเปลี่ยนพลาสมารวมทั้งวัตถุประสงค์อื่นๆโดยมีปลายสายสิ้นสุดอยู่ในหลอดเลือดดำใหญ่ที่อยู่ใกล้หัวใจค่ะสายส่วนหลอดเลือดดำกลางมีความสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยวิกฤตช่วยให้สามารถให้การรักษาที่ซับซ้อนและต่อเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามสายส่วนหลอดเลือดดำส่วนกลางนี้ก็แฝงไปด้วยความเสี่ยงที่สำคัญนั่นก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดที่สัมพันธ์กับสายส่วนหลอดเลือดดำส่วนกลางหรือที่เราเรียกว่าเคลปซีการติดเชื้อเคลปซีถือเป็นภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงส่งผลกระทบอย่างมากต่อผลลัพธ์ในการรักษาผู้ป่วยและเมื่อเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดขึ้นอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้พยาธิกำเนิดหรือพาโธเจเนซีสของการติดเชื้อเคลปซีสามารถเกิดขึ้นได้หลายช่องทางโดยหลักๆมี3ช่องทางดังนี้ค่ะช่องทางแรกคือการติดเชื้อบริเวณแผลสายสวนหรือ exit site ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่กระบวนการใส่สายแบคทีเรียที่อยู่บนผิวหนังของผู้ป่วยหรือแม้กระทั่งจากมือของบุคลากรทางการแพทย์หากมีการปนเปื้อนก็สามารถเคลื่อนที่ตามสายสวนจากผิวหนังภายนอกเข้าสู่กระแสเลือดได้ช่องทางที่ 2 คือการติดเชื้อบริเวณข้อต่อสายสวนหรือ catheter hub จุดนี้เป็นจุดที่มีการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ต่างๆอยู่บ่อยครั้งหากสุขอนามัยในการจัดการข้อต่อไม่ดีพอเชื้อโรคจากมือของบุคลากรหรือจากอุปกรณ์ที่ปนเปื้อนก็สามารถเข้าสู่สายสวนและเข้าไปในกระแสเลือดได้โดยตรงนอกจากนี้คราบน้ำลายอาเจียนหรือสิ่งสกปรกอื่นๆที่หกรถติดเป็นคราบอยู่บริเวณรอยต่อเหล่านี้ล้วนเป็นความเสี่ยงสำคัญที่ทำให้เชื้อโรคเข้าไปในกระแสเลือดได้การดูแลความสะอาดและการปฏิบัติตามหลักปลอดเชื้อจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งช่องทางสุดท้ายคือการติดเชื้อจากยาหรือสารน้ำที่ปนเปื้อนแม้จะพบน้อยแต่ก็เป็นไปได้ว่ายาหรือสารน้ำที่เราให้กับผู้ป่วยอาจมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคตั้งแต่ก่อนที่จะให้หรือระหว่างทางการเตรียมเมื่อสารละลายเหล่านี้เข้าสู่กระแสเลือดก็จะนำเชื้อโรคเข้าไปพร้อมกันได้การเตรียมยาและสารน้ำด้วยเทคนิคปลอดเชื้อจึงเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญค่ะการเข้าใจถึงช่องทางการติดเชื้อเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการวางแผนและปฏิบัติตามมาตรฐานการพยาบาลเพื่อป้องกันเคลปซีเพราะเมื่อเราทราบว่าเชื้อมาจากไหนเราก็สามารถหาวิธีการที่จะป้องกันให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพได้ดังนั้นมาตรฐานในการป้องกันและควบคุมการเกิดเคลปซีจึงต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการก่อนใส่สายการดูแลระหว่างทาสายจนกระทั่งเอาสายออกค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามในตอนต่อไปได้เลยค่ะ